นี่เป็นเรื่องเลยนะครับกับวันประท้วงของเด็กนะครับน้องเชื่อมก็จะไม่ทนเหมือนกันสิลูกทำไมเงียบๆวันนี้วัตฟ้ามาแล้วหนึ่งตัวจะเป็นขี้เหร่หรือเปล่า1 2อุ้ยไม่ตามอยู่เสร็จกูละมึงทีนี้มาตามมาถึงช่องมันรู้ตัวตัวนี้ก็ได้ฟ้าเคล็ดลับง่ายๆในคลิปได้บัฟดูดแล้วแป๊บเดียว10,000เลยน้องเชื่อม2020นะครับอยู่ในยุคปฏิวัติพอดีเลยนะอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับวันนี้เด็กนักเรียนยกมือฉะ3 นิ้วเป่านกหวีดไล่รอมาต่อกระทรวงศึกษารัฐมนตรีครับศึกษาโหสุดยอดพลังของเด็กนี่น่ากลัวมากเลยครับเด็กไทยเราเรียบร้อยไหมฮะไม่ยอมได้ไหมเรียบร้อยโอ้โหตายเลยครับผมลุยต่อครับผมเมื่อกี้อุบิเหตุไปหน่อยนะฮะบัฟไม่มีเลยชัวอะไรหลบไปไหนเกี่ยวไปแล้วนี่แน่จุบเกมซะหน่อยเลยผมไม่ได้กินเลยไม่ได้กินนี้ได้กินอะไรโอ้โหที่กูสักคำไม่ได้เลยโอ้บัฟคูณ5ไปดิกินแป๊บเดียวเท่าไหร่จาก6,000โอ้โห20,000ไปดิ20,000โอ้โหมีคนตายแล้วกินแบบเพลินๆไปดิเป็นบัฟคูณ5แล้วกลับไปบัฟคูณเฮ้ยบัฟคูณ5กูเสนอ่ะกูคิดว่าเสนไม่ใช่โอ้โหได้ตอนเนี้ยมาเลยมาเดือดรู้กันอีตาเดียวมันกินบัฟเร็วทำไมเร็วทำไมเรียบร้อยไปดิกินแบบสบายไปดิเรียบร้อยครับแย่งกินดีนะนี่ฮะจุดจบของสายแย่งกินนะฮะเราไม่ทำเพื่อปากแก่กุศลอะไรอย่างนี้นะฮะกูทำมาเพื่อกินอะไรฮะโอ้โห
กูว่าฆ่าไอ้เหลียงก่อนเลยมีเจตนาไม่ดีละจริงๆน้องเหลียงตายแน่น้องเหลียงมาโอ้โหเกือบไปเนี่ยคือว่าใครมาใกล้นี่คือเจตนาไม่ดีไว้ก่อนเลยตรงนี้เรียบร้อยอะตายอะครับคือตายครับไม่รอดสักลายครับก็ตายไปดิครับเรียบร้อยไปดิครับโอ้มามันรู้ไอ้นี่มันรู้ว่าฆ่าไอ้ฟ้าดีกว่าคนเล่นแน่นอนไม่ใช่บอกกูว่ามึงซ่าเกินไปเลยขาวโอ้โหไอ้ส้มมึงแย่งกินกูหมดเลยเรียบร้อยเอาไอ้ส้มมันสู้เว้ยไปฆ่าไอ้ส้มต่อไปไหนละน้องส้มตายแน่น้องส้มกูเนี่ยตายต่อครับผมต่อตามหาไอ้ส้มไม่รู้ว่าใครเล่นในส้มกูฆ่าหมดอะใครเล่นสีส้มนะครับประกาศนะครับตายครับตายลูกเดียวครับผมชิบใจใช่ FC ดีกว่าซีนพระโรงกันตรงนี้เลยนะฮะเราจะตามล่าส้มมันนะ
นี่ไงกูเจอไอ้ส้มละไอ้แดงหรือว่าส้มวะเนี่ยน่าจะแดงนะหรือออกส้มๆอะไรเงี้ย20,000ก็โอเคนะไม่เลวแป๊บเดียว90,000เลยคิดดูคูณ5มันดีเงี้ย
ที่1ไปดีครับ600,000แล้วครับเย็บรูเข้ามาเอาเวลาหมดโอเคต่อครับผม600,000เหมือนเดิมนะเมื่อกี้เวลาคูณ2มันหมดนะฮะผมเล่นแบบคูณ2นะฮะเงินมันก็จะเยอะหน่อยตอนนี้609,000นะฮะเป็นเงินบาทนะฮะไม่ใช่ดอลลาร์นะฮะเรียบร้อยไปสิครับโอ้โหแตกรัวๆเลยมึง700,000มาไหม700,000แล้วครับตอนนี้700,000 บาทแล้วฮะเล่นกันแบบขำๆนะขำๆตอนนี้700,000กับ10,000นะฮะถ้าเป็นเงินบาทไม่ใช่ดอลลาร์ฮะกินคูณ5เข้าไปครับตัวดูคูณ5อีกรอบนึงบัฟอีก3โอ้ยกินไอ้ฟ้านี่ดีกว่าง่ายโอ้ยเขียวมาเขียวตัวใหญ่กว่าจัดไปฮะนี่ฮะกูรอดอ่ะไอ้เขียวพูดถึงคิวมันเลยเขียวเอ้ยโอ้โห800,000ไปแล้วฮะตอนนี้ DYC 800,000แล้วเอาเขียวคนละตัวหรือวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวกลับไปกินตัวล่างก่อนมันเปรี้ยวมากเลยตัวล่างเนี่ยอ้าวตายจังโอ้โห1,000,000แล้วอ่ะตัวเนี้ยเร็วเวอร์ต้องขอบคุณตัวเขียวที่ตายให้นะโอ้ล้านกับ120,000แล้วตัวขึ้นแบบรัวๆคูณ5เข้าไปดิโอ้แตกกันรัวๆตอนเนี้ยกินอย่างเดียวสิครับตอนนี้